ว่าเจมส์ส่งพี่ผมจะอธิบายให้โลกรู้ว่าเขาไม่ใช่ชื่อจิ๋มเนี่ยเขาชื่อเจมส์ครับไม่ได้พูดพี่เจมส์เรืองแสงร้านที่สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนเฮ้ยเฮ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุยอะไรครับเนี่ยตื่นเต้นมากครับแต่ว่าต้องฝึกก่อนครับก่อนจะมาเจอผมคัดLooking up overhead, a billion fires reflecting in my eyes. We